สวัสดีครับผมวันนี้พามาหาเสียงนกนะครับผมเดี๋ยวไปฟังเสียงกันครับจะหาตัวเจอไหมหาเสียงร้องของนกจะตามหาเจ้าของเสียงไปเรื่อยๆนะครับผมไปครับไปรับชมกันได้เลยครับผมนี่เป็นนกอีกาทั้งนั้นเลยตามหาเสียงอยู่ตรงไหนเนาะบนท้องฟ้าก็เยอะเลยมีแต่อีกาหาเสียง
ลงไม่เจอตัวแต่เห็นแต่เสียงขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะก่อนนะครับผมพามาหาเสียงนกแต่ก็เห็นตัวบ้างไม่เห็นตัวบ้างจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย